พี่เพิ่งรู้ว่ามีอาชีพนี้เกิดขึ้นจริงๆใน TikTok รับรองใจแฟนหนูเลยถามว่ามันจะมีวันที่เป็นรักแท้ไหมคะโมเมนต์ไหนที่เรียกว่ารักแท้พี่อ้อยปัญหาความรักของติช่าที่มีคืออยากจะวัดความรักตลอดเวลาไหมเยอะพี่น่ะอกหักย้อนหลังเฮ้ยอกหักย้อนหลังคืออะไรเหมือนกับภาษีย้อนหลังหรือเปล่าหรือว่านั่นคือ purpose ของการเกิดมาของพี่อ้อยว้ายอย่างเงี้ยดูแบบว่านางฟ้ามากHello and welcome to I Can Teach นี่คือหลายรายการค่ะสวัสดีพี่อ้อยสวัสดีค่ะดิฉันสวัสดีค่ะพี่ก็ใช่อย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้เลยใช่ไหมคะโอเคค่ะหนูว่าหลายคนตอนนี้นะคะคงจะช็อกว่าพี่อ้อยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะคะหนูก็สงสัยอย่างนี้เหมือนกันว่าฮะพี่อ้อยตกลงจะมาเหรอคะเพราะเราเคยทำงานด้วยกันแล้วเสร็จปั๊บบอกว่าติช่าบอกว่ามาชวนมาก็มาก็ได้ไม่ได้อย่างนี้นะได้เลยง่ายๆอย่างนี้เลยแป๊บนึงนะคะถามก่อนพี่อ้อยรู้ไหมว่ามันคือรายการคุยเรื่องอะไรคะรู้ค่ะรู้โอ้ my god สิถ้าพี่ตกลงใจมาคือพี่ก็ต้องมาแหละเพราะรู้ว่าตรงนี้คุยเรื่องอะไรบ้างได้เลยค่ะวันนี้นะคะหนูขอบอกเลยว่าหนูจะเน้นเป็นความรักผสมกับเซ็กส์ค่ะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของมนุษย์นี่แหละแต่ขอแบบกลับไปก่อนอยากจะรู้ว่าทำไมพี่อ้อยต้องมาคุยเรื่องความรักมันเริ่มยังไงทำไมแบบอยากทำอะคะหมายจริงๆแล้วเอาเป็นว่าได้รับมอบหมายแล้วกันคือตอนนั้นน่ะรายการวิทยุของบ้านเรามันจะเป็นรายการวิทยุที่มีรายการวิทยุต่างประเทศเขาก็เข้ามาตีตลาดบ้านเราเนาะเขาก็จะมีการสำรวจก่อนว่าวิทยุเมืองไทยอะไรน่าเบื่อสุดดิฉันเราถูก1-2เนี่ยไล่บี้กันมาเลยค่ะ1โฆษณา2ดีเจแล้วรายการวิทยุที่เขาจะมาทำให้กับคนไทยทุกคนหันไปฟังก็ต้องเอาดีเจให้พูดน้อยที่สุดโฆษณาน้อยที่สุดแต่ถามว่าทำไมเขาอยู่ได้เขามีสายป่านเขาจะทำให้โฆษณาน้อยแต่ทำให้วิทยุทุกคันในรถจะเปิดแต่คลื่นเขาซึ่งเขาทำได้สำเร็จด้วยดิฉันเพราะว่าเขาทำสำรวจมาแล้วไงคนไม่อยากฟังโฆษณาเยอะๆคนไม่อยากฟังดีเจแล้ววันนั้นพอทุกคนหันมาฟังเขาสามารถขายโฆษณาได้แพงขึ้นมากคราวนี้เสร็จปั๊บหนึ่งพี่ชอตก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่มองว่าคนฟังเวลาที่ฟังดีเจอ่ะเขาไม่ได้ฟังแต่อยากจะฟังแต่เพลงนะแล้วปัจจุบันน้องจะฟังในจุ๊กในฟังในอะไรมีเพลงเป็นพันเพลงอ่ะเขาต้องฟังคนคุยกันดีเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเขาก็เลยไปทำรายการแฉแต่เช้าที่เป็นมดดำกับกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ที่ EFM ทั้งรายการไม่มีเพลงเลยคุยกันแฉวงการบันเทิงต่างๆนานาก็ประสบความสำเร็จคราวนี้มาที่ Green Wave ดีเจก็ไม่ใช่บุคลิกของการแฉเธอก็ดูไม่ค่อยสนใจเรื่องชาวบ้านเท่าไหร่เราก็มานั่งดูว่าคนฟังที่โทรเข้ามาใน Green Wave ต้องการอะไรแน่นอนเพลงมาเป็น easy listening เวลาที่ฟังเสร็จปั๊บคนเป็นดีเจจะอยากรู้เรื่องคนอื่นเช่นทำไมติช่าอยากฟังเพลงนี้ล่ะคะฮะเศร้าอยู่เหรอคะทำไมล่ะคะไม่เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าหรือเอาตรงเนี้ยมาทำเป็นทอล์กโชว์ที่ Green Wave มันก็เลยเกิดเป็น Club Friday ตั้งแต่วันนั้นเลยก็คือเอาเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาคุยกันวันแรกเลยที่มี Club Friday เรายังใช้ชื่อตอนว่ารักเขาเท่าเพลงไหนเลยโอ้ my god อันนี้มันนานเท่าไหร่แล้วคะดูเขาถามนานมากค่ะอย่างต่ำก็ประมาณน่าจะ16-17 ปีอะเกือบแต่20แล้วหนูอยากรู้ว่าพอฟังเรื่องความรักมาเยอะแบบนี้มันมีโมเมนต์ที่แบบเรารู้สึกเครียดกับเขาไหมคือหรือว่ามันเป็นอะไรที่เราสามารถแบบ professional เลยว่าระหว่างทำงานเนี่ยฉันอินกับเธอได้นะพอฉันออกมาฉันต้องตัดมันออกมันมีเทคนิคหรืออะไรยังไงหรือเปล่าคะเชื่อว่ามันไม่ใช่ professional มั้งมันอาจจะชอบฟังเรื่องคนอื่นอยู่แล้ว เพราะว่าติช่าจริงๆการฟังเรื่องคนอื่นเราจะได้คำตอบในเรื่องของเราเองเวลาที่เราอกหักทุกคนจะอยู่ในห้องเงียบๆของตัวเองจริงๆพี่จะแนะนำกับคนอกหักหลายๆคนว่าไปฟังเรื่องคนอื่นเดี๋ยวนี้แล้วคุณจะรู้ว่าคุณแค่เศร้ากับเรื่องซ้ำๆของโลกนี้ก็จริงเราก็เศร้ากันเรื่องเดิมๆมาทุกคนคอมเมนต์มันก็เป็นเรื่องที่คนอื่นเศร้ามาอยู่แล้วถูกคุณแค่เป็นเวอร์ชั่นตอนที่เขากำลังอ่อนแอซึ่งตอนคุณอ่อนแออยู่แล้วอีกเวอร์ชันหนึ่งพัฒนาไปข้างหน้าคุณจะเหมือนคนนั้นน่ะดูดีวันนี้ละแล้วตอนแรกบอกไม่เอาแล้วฉันจะไม่มีความรักแป๊บนึงมีแฟนใหม่มันคือไอคนที่บอกฉันจะไม่มีความรักมีแฟนใหม่เร็วประจำเลยเนี่ยจริงเพราะนั้นพี่รู้สึกว่า1อาจจะเป็นเพราะตัวเองชอบฟังเรื่องของคนอื่นอยู่แล้ว2พี่ชอบวิเคราะห์ความสัมพันธ์มั้งว่าทำไมตอนนั้นยังรักกันมากขนาดนั้นแล้วทำไมวันนี้มาถึงเคลื่อนตัวมาถึงจุดที่ทำไมรับไม่ได้ก็ในเมื่อคุณเคยรับได้ไงแล้วเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเขายังเป็นคนเดิมวันนั้นเลยก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยเครียดกับอันอื่นอีกอันหนึ่งติช่าเรารู้สึกว่าถ้าเราสามารถช่วยเขาได้เราจะรู้สึกดีกับตัวเองค่ะอย่างเงี้ยหรือว่านั่นคือ purpose ของการเกิดมาของพี่อ้อยว้ายอย่างเงี้ยดูแบบว่านางฟ้ามากปัญหาความรักของติช่าที่มีคือ
เหมือนกับหนูมีปัญหาคืออยากจะวัดความรักตลอดเวลาไหมเยอะจริงๆหนูมาเพื่อขอคำแนะนำหรือเปล่าเนี่ยทำไมติช่ายังไงไม่เพราะว่าเหมือนกับถ้าเกิดมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รู้ว่าเธอยังรักฉันอยู่หรือเปล่ามันยังมีซัมติงหรือเปล่าเราต้องทดสอบนั่นไงการทดสอบของเราคือเราจะทำชีวิตคุณให้ยากที่สุดผ่านด่านนี้ได้เปล่าโอเคผ่านยังรักอยู่โอเคเดี๋ยววันใหม่หาเรื่องใหม่อะไรเงี้ยแล้วมันมีเหมือนกับบางคนที่มัน bring drama มาเยอะๆค่ะแล้วมันเหนื่อยกับอีกคู่หนึ่งที่ต้องคอยพิสูจน์ตัวเองใช่ติช่ารู้ป่ะมันมีสายล่าสุดที่ผ่านมาพี่เพิ่งรู้ว่ามีอาชีพนี้เกิดขึ้นจริงๆใน TikTok รับรองใจแฟนยังไงคะคนนี้โทรเข้ามาในรายการแล้วก็บอกว่าเห็นเขามีบริการรับรองใจแฟนค่ะพี่เคสละ100วิธีการคือเขาจะเป็นคนที่แชทเข้าไปหาแฟนเราแล้วก็จะเป็นแบบเป็นสตรีคนหนึ่งที่แบบพี่มีแฟนหรือเปล่าอะคะอย่างเงี้ยแล้วบังเอิญคนแรกมีแล้วครับอุ๊ยดีจังเลยอะแฟนเราซื่อสัตย์เอาอีกคนเมื่อกี้มันอาจจะไม่ใช่สเปคว่ะไปให้อีกคนหนึ่งอีกพี่มีแฟนหรือเปล่าคะแฟนพี่ว่าเปล่าโอ๊ยเปล่าพี่โสดแล้วคนที่เป็นคนทดสอบก็จะเป็นคนแคปหน้าจอแล้วส่งมาให้เรา Oh my god what the fuck sorry ถูกแล้วความยากมันเกิดขึ้นยังไงใช่ปะล่ะแต่พอจะไปถามเขาก็ถามไม่ได้เพราะคุณโกหกเขาอยู่เพราะคุณลองใจเขาและที่น่าตกใจคือปัญหาความรักระยะหลังๆมีเรื่องแบบนี้เยอะมากคือเรื่องการลองใจซึ่งพี่บอกได้ตรงๆนะคะน้องไม่ได้รู้จริงๆหรอกหรือต่อให้เขาเกิดสมมติว่าเขาไม่เล่นด้วยมันอาจจะเป็นแค่ว่าจังหวะนั้นเขาวุ่นพอดีจังหวะนั้นหน้าตาไม่ใช่สเปคต่างๆนานาพอดีแล้วคุณก็จะมาคิดว่านี่ไงเขาซื่อสัตย์ต่อเราพี่แค่มันมีประโยคนึงที่พี่พูดในรายการบ่อยๆคือ1ไม่ต้องสร้างโจทย์ลองใจเพราะฟ้าส่งโจทย์ใหม่ให้เราทุกวันดิฉันจริงๆไม่แต่พี่อ้อยเอาto be fairนะถ้าเกิดสมมติว่าวันนั้นแฟนเราไม่ตอบกลับเพราะเขายุ่งจริงไม่ใช่สเปคเขาโอเคอันนั้นเข้าใจแต่ถ้าเกิดมันสึกตอบละพี่อ้อยอันนี้แหละปัญหาและนี่แหละมันเป็นปัญหาต่อไปเพราะอะไรคะมันแก้ยังไงได้หนูจะแก้ยังไงหนูจะเดินไปบอกว่าทำไมยูทำอย่างนี้อ้าวแล้วเอาใครมาเนี่ยแล้วไปแชทนี้ไปอยู่ที่เธอได้แล้ววิธีการคือเขาจะมั่วโมโหแล้วบอกว่านี่ทำอะไรอยู่เนี่ยก็ฉันก็ลองอยู่นี่ไงดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาทำได้หมดเลยนะเพราะนั้นบางทีพี่มีความรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่เป็นธรรมชาติจะดีที่สุดใช่ไหมนะไม่อย่างไงเนี่ยพอหนูอย่างเงี้ยแล้วหนูไปแบบอกขอโทษฉันไปจ้างคนมาอย่างเงี้ยแล้วถามว่าแฟนรู้สึกดีเปล่าไม่คืออยากจะถามคนในคอมเมนต์ว่าคิดว่าคุณจะผ่านด่านนี้ไหมถ้าเกิดคุณวันหนึ่งแฟนคุณไปจ้างคนมาเท็กซ์คุณเป็นสเปคคุณเลยอ่ะคุณว่าคุณจะสอบผ่านไหมคุณจะคุยต่อไหมแต่จริงๆนะคนที่อยากลองเนี่ยมันจะมีหลายอย่างจ้ะ1ไม่มั่นใจในตัวเองเช่นเขาจะรักเราขนาดนั้นหรอแต่พี่ก็จะบอกว่าถามนะวันนี้ถ้าตอนนี้รักก็คือรักไงแต่ถ้าเกิดว่าอีก3 ปี 4 ปีแล้วมันเปลี่ยนจะไปบอกว่าพี่3 ปีที่แล้วเขารักหนูมากนะเนาะทุกอย่างมันเคลื่อนตัวไงมันคือ at the present moment นะคะที่เราสามารถเชื่อได้นะแค่โมเมนต์นี้ใช่คือตัวหนูทั้งชีวิตเนี้ยหนูว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับติช่านะที่อยากหาในความรักอะหนูอยากหา unconditional love do you believe in that ทุกคนก็หาเชื่อจ้ะพี่ก็เชื่อในสิ่งนั้นแต่พี่เชื่อในสิ่งนั้นแต่พี่ไม่คิดว่าสิ่งนั้นจะเป็นแค่การร้องขอแล้วมันหล่นใส่ตักอะพี่กลับรู้สึกว่าบางทีตอนแรกๆมันอาจจะไม่ได้รักแท้ก็ได้นะแต่พอดูแลกันดีมันดันแท้ขึ้นเรื่อยๆในฐานะที่เป็นคนที่ตอบปัญหาเรื่องความรักพี่รู้สึกว่าอย่าไปหาความมั่นคงแน่นอนเสมอไปมันไม่มีอะไรเสมอไปดิช่าหนูเลยอยากถามว่ามันจะมีวันที่เป็นรักแท้ไหมคะโมเมนต์ไหนที่เรียกว่ารักแท้พี่ย้อยพี่ไม่ไปตามหารักแท้แค่ดูแลรักที่มีให้ดีที่สุดอะพี่มองแค่นี้นะจ๊ะพี่เจอกับตัวเองเลยมีพี่คนหนึ่งเขาอยู่ที่เชียงใหม่แล้วเวลาเขาเจอเขาดีใจมากเลยคุณอ้อยเป็นพี่ๆแล้วนะแล้วเขาพูดกับพี่อ้อยว่าพี่เนี่ยอกหักย้อนหลังเฮ้ยอกหักย้อนหลังคืออะไรเหมือนกับภาษีย้อนหลังหรือเปล่าภาษีย้อนหลังคืออย่างนี้หนูเขาแต่งงานกับสามีมาเป็น10 ปี30 ปีได้สามีเสียไปแล้วทุกครั้งตอนนี้ทุกเช้าที่เขาต้องตื่นมาคือเขาตื่นมาเช้าเพื่อใส่บาตรให้สามีใส่บาตรทุกวันมา3 ปีจนวันหนึ่งเขาทำร้านอาหารด้วยเชฟในร้านพูดว่าพี่เหนื่อยก็นอนบ้างเถอะไม่เห็นต้องตื่นเช้าขนาดนี้เลยเฮ้ยไม่ได้พี่ต้องแบบว่ามาตักบาตรสิตอนที่เขาอยู่ไม่เห็นก็ดูแลพี่เลยตอนที่เขาอยู่ไม่เห็นก็ดูแลพี่เลยภรรยาหันควับเลยทำไมอะพี่ไม่รู้หรอว่าเขานอกใจพี่มาตลอดเฮ้ยแล้วเชฟพูดว่าผมชี้ดูให้ได้เลยว่าเขานอกใจไปกับใครบ้างทั้งลูกค้าที่มาสั่งอาหารและลูกน้องของพี่เขาก็ถามว่าทำไมมาบอกพี่ตอนนี้บอกว่าพี่เพราะพี่คนนั้นเขาก็เจ้านายผมเหมือนกันเพียงแต่ผมแค่รู้สึกว่าพี่เหนื่อยทุกค่ำทุกวันเนี่ยแล้วยังต้องตื่นเช้ามาเพื่อใส่บาตรให้กับเนี่ยคิดดูเดชติชาคนเราอะไรน่าเสียใจกว่าระหว่างสามีเสียกับเสียสามีไปตั้งนานแล้วนะ
โอเคจริงโอ้ my god พี่ทำหัวหนูคิดเลยค่ะตอนนี้ไม่ได้พี่ไม่ได้บอกว่าทุกคนไม่ต้องมาเชื่อเรื่องความรักแต่พี่แค่จะบอกว่าเวลาที่โลกมันสอนว่ามันมีเรื่องนี้มาเป็นเรื่องของความไม่แน่นอนนะเขาจะดูแลผ่านความรักซึ่งพี่รู้สึกว่าดีที่มันเป็นแบบนี้ด้วยติช่าเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าติช่ารู้สึกว่าคนนี้คือรักแท้ของหนูจะเพลิดเพลินกับการที่ทำร้ายจิตใจเขายังไงก็ได้เพราะหนูคิดว่าเขาไม่ไปจากหนูหรอกเพราะเขาคือรักแท้ของหนูแต่ถ้าเกิดเขาหนูคิดว่ามันทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้หนูจะดูแลเขาอีกแบบนึงหนูจะดูแลเขาแบบว่าเฮ้ยวีนน้อยดูแลกันหน่อยเฮ้ยถ้าเกิดวันหนึ่งเขาเห็นคนอื่นที่เขาดูแลเขาได้ดีกว่าในเรื่องจิตใจเขาซัพพอร์ตในเรื่องใจเขาได้อ่ะแล้วเกิดวันนั้นเขาไปอ่ะเราไม่เสียใจหรอใช่ป่ะพี่จะบอกกับหลายๆคนเสมอนะคะคือรักแท้ใครก็อยากมีแต่บางทีมันก็ดีนะเพราะถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเป็นรักแท้เราจะดูแลเขาไม่แค่ของตายมีผู้หญิงเยอะมากที่ชอบพูดว่าเขารักหนูจะตายไม่มีทางหรอกเขาไม่ทิ้งหนูอยู่แล้วพี่เหมือนกับเคยพูดเลยอะเขาจะพูดถึงหนูหรือเปล่าคะแล้วมันจะทำให้เขาก็จะดูแลคนนี้เหมือนแบบไม่เป็นไรหรอกโอ้ยพูดแค่เดี๋ยวก็กลับมาเขาก็รู้ว่าหนูเป็นคนอย่างนี้ว่าหนูเป็นคนปากอย่างนี้แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งไปเจอปากที่หวานกว่านี้ถูกป่ะปากที่เก่งกว่านี้ด้วยค่ะใช่จ้ะแล้วยังไงคะหนูก็จะการทดสอบตกนะคะค่ะหนูก็เลยโอเคค่ะเนี่ยมันก็คงจะเป็นประมาณนี้จ้ะเพราะนั้นพี่เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราดูแลคนคนหนึ่งเหมือนที่รู้ว่าวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้รักกันขนาดเท่านี้อย่างน้อยวันหนึ่งข้างหน้าถ้าต่างคนต่างแยกย้ายเราจะอยู่ในโมเมนต์ที่ดีที่สุดที่เขาสามารถจดจำได้แล้วกันเอาแค่นี้ค่ะโอ้หนูเห็นด้วยโอ้ไม่ก็เป็น mindset ที่ดีมากเนาะโอเคค่ะหนูอยากถามเข้ามาถึงเรื่องเซ็กส์ละจ้ะพี่คิดว่าความรักกับเซ็กส์เนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่ามันโอเวอร์แลปกันหรือเปล่ามันต้องมาด้วยกันหรือเปล่าเพศก็มองเรื่องนี้ต่างกันสมมติว่าถ้าพี่จะบอกว่าในฐานะผู้หญิงอย่างพี่ละกันพี่รู้สึกว่าเซ็กส์เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกซึ่งความรักผู้ชายบางคนอาจจะพูดว่าเขาสามารถมีเซ็กส์ได้โดยที่ไม่ต้องมีความรักก็ได้ตราบใดที่ในโลกนี้ยังมีอาชีพขายบริการพี่เชื่อว่าคนที่ไปซื้อบริการไม่ได้รักผู้หญิงขายบริการคนนั้นแต่เขาสามารถตอบสนองทางกายได้และไม่ต้องอยู่ในใจก็ได้เพียงแต่แค่ว่าคนสองคนมีมุมมองในเรื่องความรักหรือเรื่องเซ็กส์คล้ายกันหรือเปล่าเอาง่ายๆนะคะสิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหาในวันนี้มันมีภรรยาบางคนซื้อวอเชอร์เลยค่ะสามีคะซื้อบริการได้แค่อย่ามีเป็นตัวเป็นตนกับบางคนพี่หนูจับได้ว่าเขาไปใช้บริการผู้หญิงไซด์ไลน์แล้วหนูรับไม่ได้อะพี่จะบอกเลยว่าผู้หญิงสองคนนี้ไม่มีอะไรผิดนะคือนี่คือสิ่งที่เขายินยอมพร้อมใจในเงื่อนไขของกันและกันหรือเปล่าเท่านั้นเองมันก็เหมือนกับการแต่งงานโดยทั่วไปเช่นสมมติว่าเฮ้ยพี่หนูรักทางกายอย่างพี่หนูทำไม่ได้หรอกแต่บังเอิญพี่ได้มีข้อตกลงที่พี่เข้าใจกันในจุดนี้มาตั้งแต่ต้นใช่ป่ะเพราะนั้นใดๆก็มีใครผิดทั้งนั้นเขาอยากใช้บริการซื้อบริการทางเพศโดยที่ไม่กระทบกระเทือนต่อความสัมพันธ์ทางใจภรรยาบางคนรับได้ก็โอเคแต่ถ้าภรรยาบอกว่าไม่โอเคว่ะฉันรู้สึกว่าแค่เธอกอดคนอื่นฉันก็แย่รู้สึกแย่มากแล้วภรรยาก็ไม่ได้ผิดแค่คุณเข้าใจและคุณฟังกันหรือเปล่าแล้วงั้นหนูขอถามมาคนเรื่องพี่ออยได้ไหมคะได้ค่ะเรื่องความรักเนี่ย long distance มันยากไหมแล้วทำไมยังมี long distance อยู่อะเพราะว่าหนึ่งบังเอิญอย่างนี้จ้ะพี่ดันมีงานที่รักอยู่ตรงนี้สมมติว่าวันนี้พี่บอกว่าไม่จัดรายการแล้วค่ะฉันไปเป็นภรรยาอยู่ที่แม่สอดแล้วกันนะคะก็ทำมาหากินอะไรวะนั้นแล้วที่สามีก็จะน่ารักที่รู้ว่างานอย่างเรามันเป็นงานที่หนึ่งมันมางานที่มาจากความรักและถ้างานยังรักเราเร่งทำเป็นประโยชน์ได้ก็โอเคเพียงแต่แค่วันนี้เราต้องยอมรับค่ะว่ารักระยะไกลมันง่ายกว่าเดิมตั้งเยอะแล้วก็ด้วยความรักทางไกลอีกอันหนึ่งคือที่สุดแล้วพี่ก็จะต้องไปเป็นภรรยาอยู่ที่นู่นอยู่แล้วเพียงแต่ณวันนี้งานและการดูแลคุณพ่อคุณแม่ซึ่งคุณพ่อคุณแม่พี่อ้อยเองก็จะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงพี่สาวของสามีก็สโตรกเพราะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นลักษณะแบบนี้อยู่และเราก็คุยกันตั้งแต่ต้นถามว่ายากไหมพี่อ้อยว่ายากแต่ถ้ารักมากมันก็ไหวอะเช่นแบบตอนนั้นพอดีพอพี่สาวสโตรกคนที่ต้องแบบคอยวิ่งดูแลคือก็เป็นพี่อ้อยเพราะเนื่องจากว่าตรงเขาก็ต้องทำงานแล้วก็ทำธุรกิจที่นู่นเนี่ยแล้วก็ทำไปแบบที่นะคะไม่คิดเลยว่าต้องเอาชนะใจด้วยพี่อ้อยไม่เคยคิดว่าฉันต้องทำดีเพราะชนะใจไม่เราจัดรายการตรงแกรมมี่ตรงนั้นตอนนั้นพี่สาวอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพตั้งกี่เดือนเนี่ยหลายเดือนเราก็แค่เขานอนนิ่งเลยนะคะตอนนั้นเขาตรงแกนสมองด้วยสโตรกตรงแกนสมองคือเป็นตายเท่ากันแล้วเสร็จปั๊บคุณหมอพูดว่าจริงๆให้พูดให้เขาฟังเยอะๆนะครับ
พูดเหรอพูดอะไรวะเพราะนั้นก่อนไปจัดรายการพี่ก็จะไปที่นู่นเราใช้วิธีการเหมือนจัดรายการเลยเปิดเพลงพูดพี่ชอบเพลงนี้ใช่ป่ะพี่เป็นดีเจให้เขาฟังเหรอคะใช่ค่ะใหม่เจริญปุระไงพี่ตอนนั้นเราไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันจำได้ป่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่มีอะไรไม่มีสัญญาณตอบรับค่ะเขาก็จะนอนนิ่งๆไปจนวันหนึ่งไม่รู้จะทำอะไรแล้ววันแม่ลูกชายเขามีลูกชาย2 คนลูกชายเขาพับนกแล้วก็เขียนประโยคมาเอาอะอันนี้แหละลูกชายส่งมานะพี่เขาบอกว่ามาม่าตื่นมาไวๆนะจะได้กลับมาอยู่ที่บ้านเราด้วยกันนะอะไรเงี้ยอ่านไปเรื่อยๆในตัวพับนกของเขาแล้วพอเงยหน้าไปอีกทีอะเขาก็ยังรอนหนับนิ่งๆแต่เขาน้ำตาไหลออกมาตรงเนี้ยโอ้ my god พี่แบบในวันนั้นเป็นสัญญาณแรกที่พี่รู้สึกว่าเขารู้จนวันที่เขากลับมาจริงๆคือเขาลืมตาได้แล้วเขายังพูดไม่ชัดแต่เขาเล่าได้หมดเลยว่าใครไปเยี่ยมเขาบ้างคือพี่เลยเข้าใจถึงการว่าการสโตรกนั้นเขาแค่ไม่มีสวิตช์แห่งการสื่อสารกับคนรอบตัวแต่สวิตช์แห่งการรับรู้ของเขาเปิดแล้ว Fun fact โรคหลอดเลือดสมองหรือ stroke คือภาวะสมองขาดเลือดเกิดได้จากหลายสาเหตุเช่นหลอดเลือดสมองตีบอุดตันหรือมีเลือดออกในสมองหรือเส้นเลือดในสมองตีบเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงสมองได้ทำให้เซลล์สมองขาดออกซิเจนส่งผลให้สมองตายสัญญาณของการเกิดโรคสังเกตได้ง่ายๆเช่นพูดไม่ชัดพูดไม่ได้หรือไม่เข้าใจคำพูดของคนอื่นอาการอ่อนแรงหรือชาบริเวณหน้าแขนขามองไม่เห็นไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างเวียนศีรษะปวดศีรษะรุนแรงฉับพลันการทรงตัวผิดปกติซึมมึนศีรษะและคลื่นไส้อาเจียนคุยกับเขาอะไรเงี้ยเนี่ยพี่หนุ่ยบอกว่าโจทย์มันเยอะไงโจทย์เยอะมากคือถ้าเกิดพี่เขียนหนังสือเกี่ยวกับชีวิตใหม่ก็คือยังเขียนได้หลายเล่มนะคะเป็นแบบซีรีส์เป็นตอนๆเลยนะคะก่อนจากไปวันนี้นะคะหนูจะมี5คำถามง่ายๆค่ะไม่ง่ายหรอกแต่ว่าเป็นเกี่ยวกับมีความเซ็กซี่บ้างให้พี่เลือก this or that นิดนึงได้ค่ะถ้าเกิดให้ปิดไฟหรือเปิดไฟคะพี่อ้อยปิดค่ะทำไมคะไม่ได้ค่ะเธอฉันก็ต้องบอกว่ามีจังหวะที่แบบว่าสวยคลุมเครือสวยไม่จัดสว่างไม่สวยแต่จะให้ดีนะเอาไฟสลัวแบบเห็นนิดนึงว่าจะเจออะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะค่ะพี่เป็นคนที่หอมแก้มหรือเป็น deep kiss ทั้งสองเอาจริงค่ะหนูเพราะว่าในที่สุดอย่างที่บอกค่ะเรื่องของเซ็กส์เป็นเรื่องของความร่วมมือระหว่างกันชอบร่วมมือแบบโอ้โหถูกป่ะคุณอีกคนหนึ่งเขาจะคิสคุณแล้วคุณเปลี่ยนเป็นหอมอย่างเดียวมันจะจังหวะมันจะยังไงวะดิฉันคิดสิว่าจังหวะมันจะยังไงวะอะไรที่ไม่ใช่เซ็กส์แต่รู้สึกว่ามันเซ็กซี่กอดจากข้างหลังคิดว่าที่แบบแปรงฟันอยู่อะแล้วแบบกอดจากข้างหลังเวลากอดจากข้างหลังแล้วคอจะอยู่ตรงนี้พี่รู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่แบบมันอุ่นอะพี่มากเหมือนกันพี่รู้สึกประมาณนี้จ้ะมีที่แปลกที่สุดไหมคะไม่ค่อนข้างแพทเทิร์นเพราะว่าพี่ค่อนข้างสบายใจกับการที่รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัยค่ะอะไรประมาณนั้นนะคะมีอะไรที่เป็นแฟนตาซีไหมคะแฟนตาซีของพี่แค่ดูจากซีรีส์แล้วรู้สึกว่าทำไมถึงแบบอยู่บนเคาน์เตอร์ในครัวได้วะ ยากจะตายในความรู้สึกอะมันเป็นแค่ประมาณนั้นแต่ก็ไม่เคยลองค่ะเพราะพี่แค่รู้สึกว่าเราต้องการความปลอดภัยสูงค่ะโอเคนั่นแบบปลอดภัยโอเคค่ะก่อนจากกันไปนะคะอยากให้พี่ฝากเป็นเมสเสจที่เกี่ยวกับเซ็กส์และความรักให้กับผู้ชมหน่อยได้ไหมคะพี่ว่าคำเดียวสั้นๆง่ายๆคือใจเขาใจเราวันนี้เราจะเอาแต่ความต้องการของเราเองจนละเลยความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ใช่วันนี้เราจะรู้สึกแค่ว่าเอาแต่ใจเขาจนละเลยใจเราเองก็ไม่ใช่เอาเหอะได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ทั้งที่จริงๆข้างในไม่ได้หรอกพี่ว่าความสัมพันธ์ต้องเป็นเรื่องของความสุขด้วยกันและทุกข์ด้วยกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นแต่ความสุขของเขาจนตัวเองเป็นทุกข์วันหนึ่งมันจะเป็นระเบิดเวลาและเราก็จะใช้คำว่าฉันทนมานานแล้วโดยที่ไม่แฟร์ต่ออีกฝ่ายเพราะตอนคุณทนคุณไม่บอกพี่ยังเชื่อว่าใจเขาใจเราเป็นสิ่งสำคัญและถ้ายังไม่หยุดรักกันอย่าหยุดที่จะสื่อสารจะเป็นเรื่องของรักหรือจะเป็นเรื่องเซ็กส์ก็ตามถ้าคุณรู้สึกเขาไม่ตอบโจทย์แล้วคุณไปหาโจทย์อื่นๆเพื่อจะตอบโจทย์คุณไม่แฟร์ต่อเขาเลยเพราะเขาเองอาจจะเป็นคนหนึ่งที่กำลังพยายามทำให้ตอบโจทย์คุณมากที่สุดแต่คุณไม่เคยให้โอกาสก็ได้นะโอเคค่ะว้าวนะคะสุดยอดนะคะเรากำลังมีประมาณ100,000 มีนะคะวันนี้นะคะโอเคค่ะพ
พี่คะมีอะไรจะฝากไหมคะจะเป็นช่องทางหรือสั่งซื้อหนังสือหนูอยากรู้ว่าสั่งได้ที่ไหนได้เลยค่ะคือจริงๆแล้วหนังสือก็มีขายทั่วไปชื่อส่งกอดแน่นๆให้นะนะคะเผื่อว่าจะส่งให้กับใครก็ตามที่เราอยากกอดเขานะคะหรือว่าถ้าเกิดบังเอิญอยากให้เขียนที่หน้าปกก็เข้ามาใน IG พี่อ้อยได้ DJAOY นะคะแล้วก็รายการที่เจอกันอยู่ค่ะ Green Wave เลยหรือว่าจะเป็น Club Friday เป็น Club Friday Show พี่อ้อยพี่ชอตตัวต่อตัวแล้วก็ยังไงก็ตามพี่อ้อยอยากให้เรามีความสุขกับทุกเวลาที่เดินหน้าไปเรื่อยๆเพราะวันนี้รอบๆตัวมันสร้างความสุขยากมากนะคะแล้วก็ติดตามรายการติชาค่ะมีอะไรให้เราเรียนรู้กันเยอะทั้งเรื่องรักและเรื่องของเซ็กส์ค่ะว้าววันนี้ขอบคุณพี่อ้อยมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะและใครนะคะที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะเพราะมัน Amazing มากนะคะก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์นะคะแล้วก็ subscribe ช่องของเราด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทำต่อไปค่ะสำหรับวันนี้บายสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกนึงมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidenceปัญหาความรักที่พูดตรงๆนะไม่มีใครแก้ได้ 100% หรอกคนคนหนึ่งนอกใจถามว่าพี่คะทำยังไงดีครับเขานอกใจ1ทำใจพี่ไม่เอาอย่าตอบสั้นขนาดนั้น ใช่ป่ะที่สุดแล้วพี่ก็ต้องบอกว่าพี่ตอบสั้นแล้วหนูไหวจริงปะล่ะมันก็มีแค่2ทางถูกป่ะติชาเดินต่อแต่ต้องยอมรับความระแวงของตัวเองด้วยนะเพราะเราไม่รู้นะว่านอกใจ1ครั้งจะมีครั้ง2หรือเปล่าโอเคกับอีกอันหนึ่งตัดจบเลยลูกไหวไหมล่ะพอซึ่งคนฟังที่โทรเข้ามาหาพี่อ้อยเนี่ยมีทั้ง2แบบนะมีบางคนคือแบบไม่แล้วพี่บอกเฮ้ยหนูไม่ให้อภัยซะหน่อยเหรอบางคนพี่ต้องแบบนั้นน่ะเขาบอกหนูเกลียดตัวเองตอนระแวงก็แล้วแต่สิทธิส่วนบุคคล